ค่ะมื้อนี้ส่องซัมเมอร์ปีผ้ามวน15เห็ดกุ้งกับปลาหมึกลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาลองวิธีการเห็ดกันเลยค่ะนี่นะคะน้ำกำลังเดือดรอน้ำเดือดกันค่ะน้ำเดือดแล้วใส่เลยเฮ้ยบอกมันเชฟเดียวใส่เลยยั่วๆจ้า3 4 5ใส่เลยใกล้สิสุกแล้วนะคะยั่วๆจ้าอุ้ยหมอกหรือควันเนี่ยโอ้แล้วนะคะยั่วๆจ้ายาฮูใส่จานเลยค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วมาลองซิมกันเลยนะคะโอ้ยั่วๆจ้าอุ้ยนี่ถุงแล้วมีมันทำไงนะแบบยั่วๆจ้าโอเคค่ะปลาหมึกโอเคค่ะปลาหมึกมาซิมเลยค่ะอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดได้ว่ามันน้ำจิ้มมันแกงแซ่บนะคะสิบอกว่าอันนี้งบแค่100 บาทเองซื้อมาจากตลาดนัดคลองถมแต่ว่าแซ่บนะคะแซ่บค่ะโอเคค่ะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยค่ะเวลาผ่านไปจากนาทีนี่ดูค่ะ